เลยปลาอุ้ยเลยบอกแล้วว่าปล่อยว่าปลาโอ้โหโดนปักแต่เช้าเลยอ่ะเอ้าเช้าเลยอ่ะเอ้าตอบเลยตัวเล็กเห็นจะช้าหน่อยขอบคุณครับนะรอดแล้ว